จะเป็นยังไงถ้าเราหยิบคีย์แคปเปล่ามันจะเป็นโลโก้เกมซึ่งเกมที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากเกมลับนั่นเองแต่ด้วยความที่คีย์แคปอะมันก็อันแค่เนี้ยแล้วเราต้องการให้ไฟเนี่ยมันทะลุตรงคีย์แคปซึ่งก็เลยต้องใช้เวลานานพอสมควรเราได้แปะนิตโต้ที่ผ่านการแกะสลักลงไปและเป็นสีเอาจริงไหมคือตอนแรกอะก็ลุ้นนะเว้ยว่าตอนแกะออกมามันจะเป็นยังไงแต่ในที่สุดมารินก็ทำให้มายามาอยู่บนคีย์แคปได้แถมเจ้าเนี่ยยังเป็นการคัสตอมคีย์บอร์ดครั้งแรกของเราด้วยนะซึ่งโคตรอย่างจะเท่อะแต่จริงเราก็ยังคงสงสัย